สวัสดีครับกลับมาพบกับการเจาะลึกข้อมูลหุ้นรายตัวกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาดูกันที่ PTTEP ครับผมเพราะว่าผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 68 เนี่ยกำไรสุทธิลดลงไปถึง 43.6% จากปีก่อน เหลือ 1.35 หมื่นล้านบาท เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันครับ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ตัวแรกกำไร Q2 ลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ หลักๆ ก็มาจากราคาขายปิโตรเลียมค่ะที่ปรับลงตามตลาดโลก แล้วก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายดำเนินงาน บวกกับค่าเสื่อมราคาที่เพิ่มขึ้นมาด้วย อือฮึ แต่ว่าถ้าเรามองภาพรวมครึ่งปีแรกนะคะกำไรสุทธิก็ยังทำได้ประมาณ 30,000 ล้านบาท แล้วก็มีข่าวดีเรื่องปันผลระหว่างการด้วยค่ะ โอ้ประเด็นปันผลนี้น่าสนใจเลยครับ งั้นเรามาไล่เรียงดูรายละเอียดกันหน่อยทั้งผลประกอบการล่าสุด แผนในอนาคต แล้วก็มุมมองนักวิเคราะห์ด้วยนะครับ เริ่มที่ Q268 ก่อนเลยกำไร 13,515 ล้านบาท ลดลง 43.6% เทียบปีก่อน ปัจจัยหลักๆ ที่กดดันก็คือราคาขายเฉลี่ยใช่ไหมครับที่ลดลง ใช่ค่ะ ราคาขายเฉลี่ยลดลงเหลือ 44.85 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ ครับ บวกกับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นด้วย ก็เลยทำให้ต้นทุนต่อหน่วยหรือ Unit Cost เนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ที่ 30.9 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ อ๋อ ครับ เข้าใจแล้ว แต่ถ้าดูรวมๆ 6 เดือนแรกนะคะ รายได้รวมก็อยู่ที่ 148,531 ล้านบาท ส่วนกำไรสุทธิ 30,067 ล้านบาท ที่น่าสนใจคือปริมาณขายเฉลี่ยยังเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะคะ เป็น 494,552 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน เพิ่มขึ้นจากไหนครับปริมาณขาย หลักๆ ก็มาจากการผลิตก๊าซที่เพิ่มขึ้นจากโครงการ G161 หรือแหล่งเอราวัณนะคะ แล้วก็มีโครงการที่มาเลเซียด้วย แล้วก็มีการเข้าซื้อสัดส่วนเพิ่มในโครงการสินภูหอมด้วยค่ะ อ๋อ ครับครับ แล้วก็อีกเรื่องคือครึ่งปีแรกเนี่ย PTTP เขานำส่งรายได้ให้รัฐไปกว่า 3,200 ล้านบาทนะคะ โห เยอะเหมือนกันนะครับ ค่ะ ก็มาในรูปภาษี ค่าภาคหลวง แล้วก็มีส่วนแบ่งผลผลิตจาก G161 กับ G261 ด้วยค่ะ ตามระบบ PSC ครับกลับมาที่เรื่องปันผลที่เกริ่นไว้ตอนแรกหน่อยครับ แม้กำไร Q2 จะลดลงแต่ก็ยังประกาศจ่ายปันผล ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คณะกรรมการอนุมัติปันผลระหว่างการจากผลงาน 6 เดือนแรกที่ 4.10 บาทต่อหุ้น 4.10 ค่ะ กำหนดเรคคอร์ดเดท 13 สิงหา จ่ายจริง 22 สิงหาค่ะ การที่ยังจ่ายระดับนี้ได้ก็น่าจะสะท้อนว่ากระแสเงินสดเขายังดีอยู่ หรืออาจจะอยากส่งสัญญาณความเชื่อมั่นให้นักลงทุนนะคะ ครับ แล้วถ้าดูพวกคาดการณ์อย่าง UOBKH เขาก็มองว่า Dividend Yield ปีหน้าจะสูงถึง 9.7% เลยทีเดียว ใช่ค่ะ ถือว่าค่อนข้างสูงเลย แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ แผน 5 ปีคือ 2568 ถึง 2572 PTTP เขาวางทิศทางไว้อย่างไรบ้าง บริษัทวางงบลงทุนรวมไว้ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ประมาณ 3.3 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ขับเคลื่อนผ่านกลยุทธ์หลักๆ 3 ด้านที่เรียกว่า Drive Decarbonize Diversify ค่ะ Drive Decarbonize Diversify ค่ะ ส่วน Drive เนี่ยก็คือเน้นเพิ่มการผลิตจากโครงการปัจจุบันเลย พวกเอราวัณบงกฎอาทิตย์ แล้วก็เร่งโครงการที่กำลังพัฒนาอยู่ โครงการพัฒนาใหม่ๆ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ ก็มีลังเลอเบอะที่มาเลเซียค่ะ โครงการกาชาอาบูดาบี Offshore 2 ที่ UAE แล้วก็โมซัมบิกเอเรีย1ด้วย คาดว่าปริมาณขายปี 68 จะขึ้นไปแตะ 570,000 บาร์เรลต่อวัน แล้วก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้ว Decarbonize ล่ะครับ Decarbonize นี่ก็คือการลดคาร์บอนเตรียมพร้อมสู่เป้าหมาย Net Zero ในปี 2593 ค่ะ โอ้โห อีกนานเลย ค่ะ ก็มีเป้าหมายระยะกลางลด GHG Intensity ลง 30% ภายในปี 2573 แล้วก็ 50% ภายในปี 2583 เทียบกับปีฐาน 2563 โครงการสำคัญก็คือ CCS หรือการดักจับและกักเก็บคาร์บอนที่แหล่งอาทิตย์ค่ะ คาดว่าจะตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายหรือ FID ได้ในปี 68 นี้ ครับ การที่บริษัทน้ำมันจะไป Net Zero นี่ท้าทายมากเลยนะครับ ท้าทายมากค่ะ ต้องปรับตัวเยอะเลย ส่วนสุดท้ายคือ diversify ค่ะ Diversify คือหาธุรกิจใหม่ๆ ใช่ค่ะ ขยายไปสู่พลังงานรูปแบบใหม่ มีงบสำรองไว้ราวๆ 1.7 พันล้านดอลลาร์ พวกพลังงานลมนอกชายฝั่ง ธุรกิจ CCS แบบครบวงจร ไฮโดรเจนสะอาด หรือลงทุนผ่าน CVC ล่าสุดก็เพิ่งไปลงทุนในฟาร์มกังหันลมนอกชายฝั่ง Sea Green ที่สกอตแลนด์มาค่ะ ความคืบหน้าโครงการต่างประเทศอื่นๆ ก็มีสัญญาณดีๆ เหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะ ล่าสุดก็เพิ่งชนะประมูลแปลง Regan 2 ที่อัลจีเรีย ซึ่งอยู่ใกล้ๆแหล่งเดิมที่ลงทุนอยู่แล้ว แล้วก็มีการขยายสัญญาแปลง 53 ที่โอมานไปถึงปี 2593 แล้วก็โครงการ Abu Dhabi Offshore 2 ที่ UAE ก็ได้อนุมัติแผนพัฒนาแล้วค่ะ ครับ ทีนี้มาถึงมุมมองนักวิเคราะห์บ้างทำไมดูเหมือนมีความเห็นต่างกันพอสมควรเลยครับ ทั้งที่ข้อมูลก็น่าจะชุดเดียวกัน เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือมันก็มีหลายมุมมองจริงๆ อย่าง UOB K High Yield เนี่ยเขายังแนะนำซื้อนะคะ ให้เป้า 155 บาท มองไปที่การเติบโตของยอดขาย ต้นทุนที่น่าจะลดลงแล้วก็ปันผลสูง ครับ แต่ถ้าเป็นหยวนต้าเขาปรับคำแนะนำลงเป็นเก่งกำไร ให้ราคาสมมุติ 116 บาท มองว่าอัพไซด์อาจจะจำกัดแล้วกำไรระยะสั้นอาจจะชะลอตัว แต่ก็ยังน่าสนใจถ้าจะเล่นรอบปันผล อ๋อ มองต่างกันที่ระยะเวลาด้วย ค่าน้ำมัน บางคนก็มองยาวไปที่แผนกลยุทธ์ใหม่ๆ ศักยภาพการเติบโตอะไรแบบนั้นค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดเลย PTEP ยังน่าสนใจลงทุนไหมครับณตอนนี้ ถ้าพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ จุดเด่นมากๆของ PTEP ก็คือเรื่องปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ แล้วก็ให้ยิวสูง อันนี้น่าจะถูกใจนักลงทุนที่เน้นรับปันผล บวกกับฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีแผนระยะยาวที่ชัดเจน ทั้ง 3 ด้านที่เราคุยกัน แล้วก็มีการปรับตัวเรื่อง ESG ด้วยได้เรตติ้ง AAA เลยนะคะ ครับ แต่ก็มีความท้าทาย ใช่ค่ะ ความท้าทายระยะสั้นก็คือผลกำไร Q2 ที่ลดลง ความผันผวนของราคาน้ำมัน แล้วก็ต้นทุนที่ยังต้องบริหารจัดการ รวมถึงมุมมองนักวิเคราะห์ที่ยังเสี่ยงแตกอยู่ นักลงทุนก็อาจจะต้องชั่งน้ำหนักค่ะ ระหว่างปัจจัยบวกระยะยาว กับความเสี่ยงความท้าทายในระยะสั้นนี้ ครับผม ข้อมูลวันนี้ก็ครบถ้วนมากๆเลยครับทำให้เห็นภาพรวมของ PTTP ทั้งปัจจุบันและทิศทางในอนาคตได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย ค่ะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะธุรกิจพลังงานนี่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ทั้งปัจจัยตลาดแล้วก็เทรนด์พลังงานโลก ประเด็นสำคัญก็คือ PTTP จะบาลานซ์ระหว่างธุรกิจเดิมกับการหาโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่อง decarbonize กับ diversify ได้ดีแค่ไหนท่ามกลางความท้าทายต่างๆ ค่ะ ครับผม สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆนักลงทุนสนใจหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราเจาะลึกบริษัทไหน บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ